เราเดินทางมาถึง EP 12 แล้วซึ่งเป็น EP ที่ก็คิดว่าเซอร์ไพรส์คนดูคิดว่าคนดูน่าจะชอบเพราะเรานอกจากแบบเซอร์วิสแล้วเรายังโบ้มทุกอย่างลงไปใน EP นั้นเลยเนาะก็ซีนนี้มันจะเป็นซีนที่บังเอิญที่นับ10เดินออกมาจากห้องน้ำแล้วเอ๋ยก็มารออยู่ข้างหน้าพอดีซึ่งตัวเอ๋ยเนี่ยก็ตั้งใจจะมาแหละเพื่อที่จะมาแก้ไขบางอย่างที่รู้สึกว่าตัวเองได้ทำผิดพลาดไปอย่างใหญ่หลวงถึงจุดๆนึงเนี่ยมันไม่ทันแล้วมันเหมือนเราแบบทำเรื่องที่เลวร้ายไปมากๆแล้วเราขอโทษมันก็ยากที่คนที่โดนกระทำจะให้อภัยได้ในวัน2วันหรือในเร็ววันอะไรเงี้ยซึ่งนับ10ก็เป็นคนคนนั้นที่รู้สึกว่าโดนกระทำจนเจ็บจนไม่อยากจะเชื่อแล้วคือเราไม่ได้ตั้งใจให้เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นอะหน้าอย่างมึงเนี่ยนะไม่ได้ตั้งใจมันพูดว่าอะไรนะพี่โอเคครับขอโทษทีพี่กูเข้าใจว่ามึงอยากให้ทุกคนสนใจมึงอะแต่มึงต้องทำขนาดนี้เลยเหรอวะนับ10ก็เลยรู้สึกว่าโอเคไม่ต้องจะแก้ไขอะไรแล้วแหละตอนนี้มันต้องไปข้างหน้าแล้วทำในสิ่งที่ต้องทำแล้วเรียกได้ว่าอะไรจะเกิดก็เกิดแต่นับ10ก็อยากที่จะฝากบางอย่างให้เอ๋ยได้คิดแล้วก็ไม่ต้องกลัวว่ากูจะเกลียดมึงจนเราดูไม่รักกันหรอกนะกูแสดงได้กูมืออาชีพพอครั้งนี้มันเป็นการบอกว่าหลังจากนี้มันเป็นการทำงานนะฉันแสดงได้ฉันรักเธอได้ฉันคู่เธอได้ฉันจิ้นกับเธอได้ฉันทำทุกอย่างกับเธอได้เพื่อให้เธอประสบความสำเร็จและฉันก็ไปต่อในสายอาชีพฉันโดยที่คนรักของฉันก็ไม่ได้มีปัญหาด้วยเพราะว่าการตัดสินใจครั้งนี้มันคือการตัดสินใจที่ทำให้ทุกฝ่ายดีที่สุดนับ10ก็เองก็ต้องโตไปเป็นผู้ใหญ่อย่างที่คุณจีนได้บอกกับเขาไว้ใน EP ที่11นับ10ก็ต้องเลือกทางนี้แต่เขาก็ด่าเอ๋ยนะแล้วก็บอกว่าสิ่งที่เอ๋ยทำแม่งโคตรไม่ดีเลยและมันไม่ได้ดีต่อเขาไม่ได้ดีต่อใครแต่เขาก็ต้องทำเพราะว่ามันดีที่สุดจริงๆแล้วสำหรับคิฟฟี่รู้สึกว่าเนี่ยอันคอนโทรลมากๆเลยเขาไม่สามารถที่จะควบคุมคนนี้ได้มันอะไรก็เกิดขึ้นได้จริงๆสำหรับตัวอะไรเงี้ยอย่างเช่นไลฟ์อันนั้นมันก็เกินเหตุเหมือนกันที่เขาจะรับไหวแล้วก็กลายเป็นว่ามันก็ทำให้เขาต้องทะเลาะกับคนอื่นๆไปด้วยเขารู้สึกว่าการเป็นผู้จัดการต้องมันก็คือการคอนโทรลให้ได้เนาะกับคนนี้ทิฟฟี่รู้สึกว่าเขาไม่สามารถคอนโทรลคนอย่างได้เขาก็เลยต้องเลือกที่จะเป็นเวย์แบบนี้และหลักเขาก็อาจจะรู้สึกโกรธด้วยมันก็เป็นฟีลที่คนหนึ่งไว้ใจคนหนึ่งมากๆแต่ว่าคนหนึ่งทำให้เขาผิดหวังแล้วเขาก็เลยต้องเดินจากไปอย่างที่เห็นแต่ว่าเราก็เลือกซิทูเอชันที่มันบีบให้รู้สึกเจ็บมากขึ้นเพื่อที่จะให้รู้ว่าจริงๆแล้วที่เขาทำทั้งหมดมันไม่ใช่เรื่องที่ถูกต้องเช่นเดียวกันEP สุดท้ายเนี่ยก็จะเปิดมาด้วยการแถลงข่าว ว่าตัวนับ10เนี่ยออกมาแถลงข่าวว่าไม่ได้เป็นอะไรกับจีนไม่ได้เป็นอะไรกับจีนไม่ได้เป็นอย่างที่ทุกคนคิดไม่ได้อยากเป็นอย่างที่ทุกคนเห็นกันในสื่ออะไรเงี้ยต่างๆปากให้มันดูแน่นๆหน่อยแล้วในพี่ขอลองได้ไหมเอาจริงๆตอนที่นับ10สัมภาษณ์คือจีนก็จึกเหมือนกันนะก็แบบโหก็หนักหน่วงนะด้วยสภาพอารมณ์ของจีนด้วยสภาพจิตใจของจีนเองแล้วก่อนหน้านั้นมันมีเหตุการณ์หลายอย่างที่มันเกิดขึ้นมาก่อนจะมาแถลงข่าวไม่ว่าจะเป็นที่แบบว่าเริ่มมีปัญหาที่ชัดเจนกับตัวจีนขึ้นกับนับ10ขึ้นอะไรเงี้ยมันก็ทำให้อารมณ์นั้นมันแบบว่ามีหลายอย่างมากนอกจากตัวเรา2คนเป็นฉากที่เหมือนจะง่ายแต่ก็ยากคือเราจะมีตัวละครเยอะอีกแล้วในซีนนี้แล้วทั้งคู่ก็จะต้องออกมาบอกว่าผมกับเขาไม่ได้เป็นอะไรกันครับนักข่าวก็จะไล่ถามก็มีความกดดันมากมายไปที่จีนเป็นฉากที่เรารู้สึกว่าเรากำกับเรายังสงสารเลยในความรู้สึกในความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นกับตัวละครทั้งคู่ในตอนนี้ก่อนที่ทุกอย่างมันจะผ่านไปเราไม่ได้เป็นอะไรกันครับผมกับคุณจีนเนี่ยเราเป็นแค่พี่น้องกันครับ
เรารู้สึกว่าทุกคนแม่งลำบากใจหมดแต่ว่าทุกคนมันไม่ได้รู้สึกเท่ากันแค่นั้นเองแต่ว่าความลำบากมันมีหมดในทุกๆคนอย่างที่เห็นว่าเรามีซีนให้หลายๆคนแล้วทุกคนไม่ได้แฮปปี้ขนาดนั้นกันทุกคนอะไรอย่างเงี้ยถึงแม้จะเห็นพี่ตามกับพี่โบยิ้มเองพี่ตามพี่โบเราก็รู้สึกว่าเขาก็ลำบากใจในบางอย่างแต่ว่านี่ก็คืองานเขาเพื่อให้มันไปต่อได้ในแบบที่เขาคิดเอาไว้จีนเองก็แสดงออกมาอย่างที่เราเห็นว่าเขาก็ค่อนข้างอึดอัดแล้วก็รู้สึก uncomfortable กับสิ่งที่เกิดขึ้นแต่เราว่าเขาตั้งใจแล้วนี่คือสิ่งที่เขาตั้งใจนี่คือสิ่งที่เขาเลือกมันก็ต้องรับผลกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นให้ได้ไม่ว่าจะด้วยอะไรมันเป็นการตัดสินใจที่เกิดขึ้นแล้วก็การที่เขามาในการแถลงข่าวครั้งนี้ก็ค่อนข้างจะเคลียร์แล้วก็จบประเด็นทั้งหมดเพื่อให้เขานั้นไปต่อข้างหน้าได้อย่างดีที่สุดเหมือนกันอะไรนะไม่ใช่สลีปคือให้สลีปต่อคอมก็อย่างที่บอกเราสร้างเงื่อนไขให้มันเนอะว่า4 เดือนเนี้ยจะเป็น4 เดือนที่ทั้งคู่จะไม่ได้เจอกันไม่ได้พบปะกันไม่ได้คุยกันอะไรอย่างเงี้ย4 เดือนเนี้ยมันก็เป็น4 เดือนที่ถ้าเรา get to the point ก็คือเขา2 คนมันจะต้องห่างกันมันจะต้องไม่คุยกันมันจะต้องไม่ติดต่อคอนแทคกันตามสัญญาเราเข้าใจแหละว่าในช่วงนี้มันติดต่อกันง่ายอ่ะมันไม่เห็นจะต้องแบบอะไรกันเลยแต่รู้สึกว่ามันก็แฟร์ที่จะห่างกันแต่มันเข้าใจนะหมายถึงว่าสุดท้ายแล้วว่ามันไม่ได้บอกว่ามันจะเลิกรักกันแต่นี่คือเลิกกันเพราะว่าเอารักอยู่แต่แค่ต้องรอวันที่ทั้งคู่กลับมาอีกครั้งเท่านั้นเองมันก็คือความเศร้าของมันก็คือมันต้องรอทั้งที่มันไม่ต้องรอก็ได้แต่ว่ามันต้องรอเพื่อที่ความรักครั้งนี้มันจะผลิบานอย่างชัดเจนที่สุดใน4 เดือนที่จะถึงใครมีคาแรคเตอร์ผีขอเล่นนะหลังจากที่หินน่ะแบบเศร้าใน EP 11เราก็อยากให้หินมีความสุขซึ่งเราก็รู้สึกว่าทุกคนก็คงอยากเห็นตัวละครนี้มีความสุขเช่นเดียวกันอะไรเงี้ยในความพยายามของเขาที่ผ่านมาทั้งหมดในการที่อยากจะเขียนหนังสือก็วางให้ตัวละครหินเนี่ยได้กลับจะไปลาออกกับพี่บัวแต่ว่าในช่วงที่ลาออกพี่บัวเนี่ยก็ดันได้ต้นฉบับนิยายจากพี่จีนก็เลยเห็นในความสามารถของหินก็เลยเอามาให้พี่บัวอ่านซึ่งพี่บัวก็อ่านก็ประสบความสำเร็จหินก็ดีใจมากอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นตัวละครที่เรารู้สึกว่ามันสำหรับเขามันแค่นี้อะไรอย่างเงี้ยความพยายามทั้งหมดเป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆก็จริงแต่ว่ามันสามารถจะยิ่งใหญ่ได้ในอนาคตเนี่ยมันก็คือเป็นกำลังใจของคนทำงานที่พยายามมาโดยตลอดจริงๆซึ่งหินเป็นคนนั้นว่าแต่พี่โบได้ต้นฉบับนี้มาจากใครล่ะครับอ๋อได้มาจากจีนอะวันนั้นที่พี่เรียกเขามาคุยอะเขาเอามาให้อ่านมันเหมือนคนตีนึงใช่ถามว่าแบบติดต่อกันนะเก็บไว้นะเราเล่นเลยลุงนิลาปาบอย่างนี่เห็นเป็นลูกน้องเหมือนกันฮะรู้สึกว่าซีนนี้มันน่ารักมากเลยแล้วก็ตอนเราเขียนบทเราก็รู้สึกว่าเราแฮปปี้กับซีนนี้มากเพราะว่ามันเป็นซีนที่เราได้เห็นความสัมพันธ์ของทั้งคู่เราชอบซีนจีนหินคุยกันทุกซีนเลยเพราะว่ามันเป็นซีนที่รู้สึกว่ามันได้ดิสคัสมันได้พูดความรู้สึกมันได้เห็นความมวลบางอย่างที่แฮปปี้จังเลยเวลาเราเห็นคู่นี้คุยกันน่ารักแล้วก็จริงใจในความสัมพันธ์ของจีนหินเนี่ยมันเป็นอะไรที่โคตรจะแบบเพียวมากเลยน่ารักมากเลยอย่างเงี้ยซึ่งการนั่งคุยกัน2 คนครั้งนี้ก็เราดูแล้วเราก็มันแฮปปี้จังเลยเขา2 คนช่วยกันและกันมาตลอดแล้วทั้งคู่ก็แสดงและถ่ายทอดออกมาได้ดีมากๆถึงแม้บทจะยาวมากๆเนาะซีนนี้แต่ว่ามันรับส่งกันดีทั้งอัพแล้วก็ทั้งเคนจิเนี่ยมาบอกเราว่าแบบว่าดีพี่มันรู้สึกว่าแบบว่าเนี่ยคือการทำงานอย่าง work together ระหว่างนักแสดงเนาะการที่รับส่งกันดีเหมือนมันก็เหมือนเราตีแบดอะเนาะฟีลแบบว่าคุณรับเราส่งคุณรับเราส่งมันก็เลยทำให้ซีนนี้มันดูมหัศจรรย์โดยที่ทางแค่พูดซึ่งอันนี้มันน่ารักมากหินก็มีความสุขในแบบของเขาน่ารักดีครับซีนนี้เลยสุด
ช่นเดียวกันพี่เฟสเราก็ยังชมอยู่เรื่อยๆว่าแบบเป็นคนที่มีการแสดงที่ดีมากๆส่งอารมณ์ได้ดีมากๆเราว่าตั้มเคนทูเนี่ยได้อะไรจากพี่เฟสเยอะมากๆในการที่เข้าฉากในแต่ละฉากซึ่งก็รวมถึงฉากนี้เหมือนกันเพราะเป็นฉากที่น้องมาขอลาออกเนาะ ได้นิดนึง รับได้ ของตั้มมาตรงนี้ดูดี พี่ตามเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าปากร้ายใจดีคือหลายๆคนจะได้เห็นคนแบบนี้แหละในชีวิตจริงอะเยอะมากคำพูดอะไรของเขาเนี่ยมันแม่งมีเหตุผลจนเราก็รู้สึกว่าเราก็โกรธคนแบบนี้ไม่ได้เหมือนกันจริงๆตั้มเรารับความรู้สึกของพี่ตามได้แหละทนได้เพียงแต่ว่าเขารู้สึกว่าเขาอยากจะโตด้วยตัวเองบ้างแค่นั้นเองอันนี้คือสิ่งที่เขาทำให้เขาโตเป็นผู้ใหญ่การที่เขาโดนด่าว่าเป็นเด็กมาโดยตลอดมันเป็นอะไรที่เขารู้สึกโดนกดอยู่ตลอดพอเขาโดนกดแล้วเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าเหมือนมันก็ไม่กล้าที่จะสูงไปกว่านี้ไม่กล้าที่จะออกมาทำอะไรที่อยู่ในกรอบถึงวันหนึ่งเขาก็ต้องออกจากกรอบมาเพื่อทำอะไรสักอย่างสิ่งที่ทำให้เขาออกจากกรอบได้ก็คือพี่ตามจริงๆเขาก็ลำบากใจนะไม่ได้เป็นฟิลอยากจะลาออกอะไรขนาดนั้นหรอกแต่ว่าการเขารู้สึกว่านี่คือวิธีแก้ของเขาเขาจึงแก้ด้วยวิธีนี้พี่ตามเองก็เช่นเดียวกันก็รู้สึกว่าจริงๆในใจเขาก็คงรู้สึกภูมิใจแหละที่เขาได้เห็นว่าน้องมีในสิ่งนี้แล้วนั่นคือความแข็งแกร่งเนาะมันก็เลยทำให้เขาไว้ใจที่จะให้น้องของเขาเนี่ยออกไปข้างนอกได้แล้วแกจะลาออกจากการเป็นน้องฉันไม่ได้แต่ว่าสุดท้ายแล้วเขาก็อยากให้ตั้มรู้ไว้ว่าเขายังอยู่ตรงนี้เสมอสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดีแล้วก็บีบทั้งพี่ตามและพี่ตั้มอย่างตั้งใจเพื่อให้มันเสร็จมันออกมาถูกต้องที่สุดบทสรุปของก็คือสุดท้ายเขายังเป็นนักแสดงอยู่แล้วก็ได้รับความนิยมชื่นชอบอย่างที่เขาต้องการแต่สิ่งที่เขาไม่ได้ไปเลยคือความสุขที่เขาจะได้เพราะว่าเนื่องจากการตัดสินใจที่ผ่านมาของเขามันทำให้ไม่เหลือใครเพราะว่าเขาดันไม่มองเห็นใครมาตั้งแต่แรกแต่ดันมองเห็นตัวเองจึงเป็นที่นิยมกับแฟนคลับแต่ว่าถูกอิกนอร์จากคนรอบตัวไม่ว่าจะเป็นครอบครัวเพื่อนร่วมงานผู้จัดการของเขาเองที่สุดท้ายแล้วก็ทิ้งเขาไปในวันที่แถลงข่าว3 2 แอคชั่นครับขอบคุณสำหรับของที่แฟนคลับส่งมาให้ทุกคนนะครับแล้วเดี๋ยวนี่เดี๋ยวจะกินให้หมดเลยก็เป็นความรู้สึกที่เรารู้สึกว่ามันได้สิ่งที่มันต้องการแต่มันไม่มีความสุขว่ะคืออะไรก็ไม่รู้เราเลยดีไซน์ฉากนี้ให้แบบสติหลุดประมาณนึงให้คนดูได้รับรู้ว่าจริงๆแล้วมันหิวก็หายสิ่งที่ต้องการไม่ว่าจะเป็นเนี่ยของแฟนคลับไม่ว่าจะเป็นรูปเลิฟหรือแบบอะไรก็แล้วแต่ที่แฟนคลับให้มามันเป็นการอธิบายความรู้สึกจิตใจของตัวละครได้ดีนะสำหรับเรามันกลืนกินบางอย่างที่เรารู้สึกว่ามันไม่ใช่สิ่งที่มันถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเป็นความรู้สึกที่เราจะได้เห็นแล้วก็ก็ทำออกมาได้ดีมากก็คือกินดอกไม้เราก็อยากให้กินดอกไม้จริงทุกอย่างก็ต้องเกิดขึ้นจริงเหมือนเป็นสิ่งที่มันพยายามมาโดยตลอดนี่ไงมึงได้แล้วมึงได้ทุกอย่างจากที่สิ่งที่มึงต้องการมึงก็กินมันเข้าไปสิแล้วมันกินแล้วมันได้อะไรจริงเหรอนี่คือสิ่งที่มึงต้องการจริงๆหรออะไรอย่างเงี้ยมันเป็นการอธิบายสภาวะตัวละครอย่างหนึ่งที่คนดูจะสมเพศไหมอะไรเงี้ยสงสารหรืออะไรอันนี้มันแล้วแต่ที่คนดูจะตัดสินดอกไม้เป็นไงบ้างดอกไม้เป็นไงบ้างรสชาติอร่อยดีพอกินพร้อมช็อกโกแลตนั่งซีนนี้ร้องไห้ทั้งวันแล้ววันนี้นี่คุณพี่โชว์รูปหน่อยเร็วเอ้ยขอบคุณได้กินตีน4 ซีนแล้วตอนนี้1 ทุ่มแล้วทุกคนจะได้กลับบ้านกี่โมงขึ้นอยู่กับอู๊ดคนเดียววันนี้ไปกินข้าวมาถึงซีนวัยเด็กนะฮะก็บอกเลยว่าเป็นซีนที่ยากอีกซีนหนึ่งยากด้วยเทคนิคกล้องจริงๆจริงๆฉากนี้ตอนที่มันอยู่ในบทมันก็เป็นฉากธรรมดาฉากนึงมันธรรมดาไปเลยอยากได้อะไรที่มันแบบพิเศษมากขึ้นฟูลฟิลมากขึ้นเราเลยดีไซน์ฉากนี้ให้มันดูมีความเป็นซ้อนทับระหว่างวัยเด็กกับวัยปัจจุบันของเขาทั้งคู่มันเลยกลายเป็นแบบวัยเด็กและวัยปัจจุบันมันได้กลับมาบรรจบกันสักที
ก็เลยอยากให้มันออกมาฟูลฟิลอย่างที่บอกแหละได้เห็นว่ามีเทคนิคบางอย่างที่ทำให้มันเป็นสภาวะของตัวละครที่เกิดขึ้นแล้วมันก็ตอบโจทย์ของทั้งเรื่องด้วยที่มันเริ่มต้นที่วัยเด็กแล้วก็มาจบกันที่วัยผู้ใหญ่ในปัจจุบันก็เป็นเทคนิคที่วิ่งสลับตัวกันระหว่างวัยเด็กวัยผู้ใหญ่เนาะเพราะว่าเราใช้การถ่ายแบบลองเทคมันก็เลยจะไม่ได้มีการตัดคัดอะไรกันเราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากให้มันดูแบบให้มันดูมีความมหัศจรรย์แล้วก็ดูเหนือจริงประมาณนึงมีความแฟนตาซีประมาณนึงก็การเลือกการถ่ายแบบลองเทคแล้วก็ให้ทุกอย่างมันเกิดขึ้นอย่างฉับพลันก็คือพอมันเป็นลองเทคมันไม่ได้ตัดเนาะมันก็เลยถ่ายต่อยาวๆมันก็จะมีการแบบแพนกล้องไปเป็นวัยเด็กแพนกล้องมาเป็นวัยผู้ใหญ่อะไรเงี้ยก็จะมีการวิ่งวุ่นกันหลังเบื้องหลังกันประมาณนึงถ้าใครได้เห็นเป็นเทคนิคการถ่ายทำที่สนุกดีสำหรับเราได้ลองทำอะไรใหม่ๆเซอร์ไพรส์คนดูแล้วก็เซอร์ไพรส์เราด้วยมันก็เป็นแบบว่าคิดซีนอีกคิดซีนหนึ่งที่มันมีอีกความหมายคือเรากลับมาหากันอีกครั้งหลังจากแยกทางกันไปหลายเดือนซึ่งพอกลับมาเนี่ยการจูบครั้งนั้นอ่ะมันก็จะความหมายมันก็จะเปลี่ยนไปมันก็จะหวยหามากขึ้นมันก็จะแบบว่ามีความหมายมากขึ้นกว่าทุกๆครั้งคนเดียวแล้วก็จูบอีกแล้วครับมันเป็นช่วงเวลาของการคิดถึงเราก็อยากจะออกแบบให้มันดูแบบมันหวนกลับมาแล้วอีกครั้งจากตอนนั้นมันก็คือเป็นซีนที่เทียบเคียงความคิดถึงความโหยหาแล้วก็เทียบเคียงกับวัยเด็กที่ห่างกันจากวัยโตที่กลับมารักกันอีกครั้ง7 8 9 10หลังจากที่เจอกันแล้วเราจะได้เห็นว่าเขาสองคนก็ขึ้นมาแบบว่านวลเนียเคลียเส้นผมไรผมจับหน้าแล้วก็บีบไปบีบมากันอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็เป็นความคิดถึงแหละความโหยหาที่ทั้งคู่แสดงออกให้ซึ่งกันและกันหลังจากที่ไม่ได้เจอกันมานานแสนนาน4 เดือนอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นซีนที่เราจะให้เห็นว่าทั้งคู่นั้นรักกันแค่ไหนข้างรักกันแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยก็น่ารักดีเราก็เลยอยากแสดงให้เห็นว่าทั้งคู่มันรักกันแล้วก็เราก็ให้มันฟุ้งฝันมีความเป็นซีนที่โรแมนติกมากๆอะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้เห็นว่าเขามาเติมเต็มซึ่งกันและกันแล้วจริงๆซีนนี้กำกับยากเพราะว่าเราว่าการแสดงออกทางความรักแบบนี้มันไม่ได้เจอกันบ่อยๆเนาะหรือน้อยมากเพราะว่ามันเป็นซีนที่แบบต้องคิดถึงกันจริงๆถึงมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเนาะมันจะเจอเหตุการณ์อย่างนี้น้อยแต่เราอยากให้มันดูฝันหน่อยอะไรเงี้ยเราก็อธิบายให้เขาฟังว่าจริงๆแล้วตัวละครมันแบบทำแบบนี้ไปเพราะอะไรมันไม่ใช่ว่าแบบว่าเขาจะเข้าใจเลยว่าเอามือมาดมกันนะอะไรอย่างเงี้ยให้เห็นว่าเรารักกันอะไรเงี้ยมันก็ต้องอธิบายให้เห็นถึงความรู้สึกให้เขาทั้งสองคนเห็นภาพแล้วเขาก็รู้ว่าการจับมือขึ้นมาแล้วหอมแล้วจูบแล้วดมแล้วคำแล้วนัวเนี่ยกันเนี่ยมันเกิดจากความรู้สึกอะไรเพื่อให้สายตาท่าทางความรู้สึกมันลิงก์กันไปถ้าเราแบบรู้สึกว่าเขาสองคนมันไม่ได้รักกันจริงๆมันแปลกๆมันก็จะรู้สึกประดักประเดิดแปลกๆกันไปหมดการเอามือมาลูบมาคำอะไรกันอะไรเงี้ยซึ่งทั้งสองคนพอได้ทำกันบ้านถามสอบแล้วเราก็อธิบายอย่างให้เขาเข้าใจแล้วเนี่ยมันก็ทำให้เขาสองคนแบบแสดงออกทางความรู้สึกกับท่าทางออกมาได้ชัดเจนแล้วมันจะมีช่วงที่เราตัดออกไปครึ่งตอนที่เขาควงนวลเนียกันเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็เดินถลายกันไปบนเตียงเพื่อที่จะไปนี่กันซัมติงกันต่อแต่เราตัดออกเพราะเรารู้สึกว่าเราอยากให้ซีนนี้มันแค่แบบแค่นี้ก็พอแล้วอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องมีแบบอะไรมากมายให้เห็นว่าเป็นฟินแค่นี้พอ
ความยากในฉากเปียโนคือพี่ตีแล้วนะวิฟผมตั้งแต่เช้าว่าอัพวันนี้ทำไงก็ได้ให้ก้าวเล่นเปียโนให้ได้แล้วก้าวไม่เคยเล่นเปียโนผมก็บอกกับพี่ตีนะว่าหานักแสดงที่เล่นเปียโนมาเป็นบอกว่าแฮนด์ทาเลนต์ไหมก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้แต่ว่าพูดจริงๆนะไอ้ก้าวพยายามมากนะผมก็พยายามสอนนิ้วนางมาเสื่อมเลยนี่ใช่ไหมเลื่อนเลยแล้วก็จะเข้าต่อเห็นปะความจริงก้าวเล่นได้แล้วจริงๆนะตอนนั้นนะเล่นได้แล้วอะแต่พอไปถ่ายจริงๆแล้วอะมันตื่นเต้นล้วนแล้วเราแบบว่าแสดงอารมณ์ภาพมันก็ออกมาแบบว่าอย่างที่ทุกคนเห็นก็ขอบคุณทีมงานตอบว่าเอาใหม่ขอใหม่ครับเล่นผิดก็ไม่รู้จะเล่นยังไงเริ่มใหม่ง่ายพี่หนีไปได้รอดถ้าตรงนี้เห็นเลยเป็นโนจริงและแอคชั่นฉากแฟนตาซีต่างๆเกิดขึ้นมาได้ยังไงนะครับผมก็เกิดขึ้นจากพี่ตีล้วนๆใช่แค่พี่ตีคิดอะไรก็ได้อย่างนั้นเสกนกเสกไม้เสกได้หมดเสกผมเป็นสโนไวท์เสกคุณเป็นเจ้าชายเสกได้หมดแต่ต้องขอบคุณพี่ตีนะที่ให้เราได้ลองเล่นอะไรแบบนี้ใช่สนุกมากใช่มันหลุดมากมันหลุดมากแต่ว่าก็เป็นซีนที่สนุกมีเรื่องเล่ากันอีกยาวนานเล่าเมื่อไหร่ก็ไม่จบซีนนี้เรารู้สึกว่าเราพูดถึงนิยายเรื่องจริงเบื้องหลังเบื้องหน้าคู่จริงอะไรพวกนี้มาทั้งหมดเราก็เลยอยากจะล้อนิยายล้อความเป็นความฝันกับความจริงแล้วก็รู้สึกว่าถ้าได้เห็นคุณจีนกับนับสิบใส่ชุดสโนไวท์โรมิโอแอนด์จูเลียตหรือว่าซินเดอเรลล่าพวกนี้มันคงเป็นอะไรที่ฟินดีน่ารักดีคิดว่าทุกคนคงชอบแหละเพราะว่าขณะเราดูเรายังชอบเลยแบบแล้วรู้สึกว่ามันเป็นซีนที่น่ารักสุดๆที่เกิดขึ้นอยากให้คนดูฟินกับสิ่งนี้แล้วปุ๊บทีนึงเราก็เดินเข้าไปหาเขาเข้ามาอย่างเงี้ยเหรอแล้วพี่นันสิครับไอ้พี่จริงของนี้เต้นรำไม่เป็นโอ้ยแล้วเราก็หมุนนี่กลับมาหมุนหมุนยังไงวะหมุนไปเรื่อยนั่นแหละเรารู้สึกว่าเดี๋ยวนี้มันหลากหลายมากขึ้นเนาะเราก็จะได้เห็นซีรีส์หรือหนังที่เป็นตัวละคร
แสดงนำเป็นชายมากขึ้นมันไม่เหมือนเมื่อก่อนที่เราจะเห็นเป็นผู้ชายต้องคู่กับผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยเนาะในภาพของสื่อเราก็เลยรู้สึกว่าการที่เราในฐานะสื่อเราได้นำเสนอขนบเก่าๆให้ออกมาในรูปแบบใหม่ๆการที่ได้เห็นผู้ชาย2 คนมาแต่งชุดสวยหรูในเทพนิยายอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าน่ารักแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นยุคสมัยนี้ดีอะไรอย่างเงี้ยครับอย่างที่เราจะได้เห็นกันอยู่บ่อยครั้งก็รู้สึกตอบโจทย์แล้วก็สนองความฟินตัวเองด้วยครับเดี๋ยวอย่าไปในสัตว์คาแรคเตอร์ชอบคาแรคเตอร์ไหนที่มีผมชอบโรมิโอเนี่ยตลกมากคือขำแล้วขำอีกขนาดเล่นกันเองในบทยังตลกเลยคุณยังจำฉากได้ว่าที่คุณอยู่มานับ10นั่นอะไรอ่ะยาพิษก็ดูตอนนี้ไงริมฝีปากริมฝีปากคุณแน่เงยหน้ามองเขาสิบแล้วเห็นพวกแบบเศร้าของตัวฟังเขาพูดตัวบอดี้สแลมไปถึงนะอันนี้เราจะพูดนิดนึงถึงยาพิษระดับ10ระดับ10ของคนอันนี้ประมาณนะพูดแบบว่าคนจะตายแล้วข้าขอตายด้วยจูบนี้ข้าขอตายเราก็ตายมีไว้แล้วเงียบถือปืนมาแต่กินยาพิษแต่สนุกมากแล้วหวังว่าทุกภาพที่ออกไปทุกคนจะชอบหวังว่าทุกคนจะได้เห็นเบื้องหลังด้วยว่ามันยากขนาดไหนกั้นขำกันไม่ไหวฮะครับผมขอนะโอเคไอ้ลงละครอย่างเป๊ะเขาเต้นมีวะใช่แล้วก็จะเริ่มใหม่รอบแล้วตีตายเลยก็ขอบคุณมากจริงๆแล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบกับซีรีส์เรื่องนี้นะครับนับ10จะจูบ Lovely Writer พวกเราทุกคนก็พยายามกันเต็มที่พวกเราและทีมงานทุกคนเนี่ยพยายามกันเต็มที่มากๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่พุ่มกับทำให้แบบว่าคล้ายๆนิยายมากที่สุดให้แฟนซีรีส์ของเขาเนี่ยแบบว่าชอบอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็หวังว่าทุกคนจะเห็นความตั้งใจของพวกเราทุกคนแล้วก็หวังว่าความตั้งใจของเราทุกคนจะส่งผ่านภาพส่งผ่านเสียงส่งผ่านจอไปถึงคนดูและผู้ชมทุกคนครับก็ทั้งหมด12 EP ที่ผ่านมาขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมดูแล้วก็เอาใจช่วยติชมทุกอย่างทั้งหมดเลยขอบคุณมากจริงๆที่อยู่กับเรามาทั้งหมด12 EP มันเป็นอะไรที่เราก็ไม่รู้หรอกว่ามันเดินทางมาถึงวันนี้ได้เนาะตั้งแต่วันแรกที่ทุกคนได้รับชมกันมีความสุขมากที่ได้ทำเรื่องนี้แล้วก็มีความสุขมากที่ได้ทำงานร่วมกับนักแสดงชุดนี้และก็ทีมงานทุกคนที่ทำงานอย่างเต็มที่ถึงแม้ว่าจะเหนื่อยมากแล้วก็ขอบคุณจริงๆที่ติดตามแล้วก็อยากให้ทุกคนได้ชมไปถึงส่วนอื่นๆได้เข้าใจไปถึงส่วนอื่นไม่ว่าจะเป็นคนทำงานทุกด้านอะไรอย่างเงี้ยทุกคนแบบทำงานเหนื่อยหมดในการทำงานเรื่องนี้แต่ที่บอกว่าเราดื้อกับเรื่องนี้เพราะเราอยากให้มันออกมาดีที่สุดด้วยก็ขอบคุณจริงๆถ้าทุกคนชอบก็เป็นอะไรที่ฟินเราเหมือนกันแล้วแค่นั้นกับการที่เราดื้อในตอนนั้นก็ขอบคุณมากทุกคนมากจริงๆครับ